วยมากความสามารถโบเมลดาสวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วค่ะกับช่องต้นข้าวแชร์ข่าววันนี้ทางช่องจะพามาพบกับสาวสวยมากความสามารถน้องโบเมลดาค่ะเรื่องความสวยความสามารถไม่เป็นสองรองใครกันเลยล่ะค่ะสำหรับน้องโบเมลดาไม่ว่าจะเป็นงานเดินแบบหรือว่าการร้องเพลงหรืองานแสดงเธอก็ทำได้ดีไม่มีที่ติกันเลยล่ะค่ะสมกับเป็นลูกรักช่อง3กันเลยล่ะค่ะคอยติดตามชมผลงานของเธอได้ทุกช่องทางนะคะ